ความคาดหวังที่ผู้อ่านจะได้รับจากหนังสือเล่มนี้ตรงนี้คิดว่าจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องศึกษาไปเป็นเวลานานแล้วก็นำไปใช้ในการประกอบอาชีพที่ยาวไกลแต่ว่าสามารถเปิดโปรแกรมวันนี้ทดลองทำอะไรบางอย่างและได้ผลทันทีครับสวัสดีครับผมทวีธรรม ลิมปานุภาพจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับปัจจุบันเป็นรองศาสตราจารย์สาขาวิชาเคมีทฤษฎีครับวันนี้เราพากันมาที่ห้องสมุดวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับห้องสมุดเป็นสถานที่ที่นักวิจัยใช้ในการค้นคว้าหาข้อมูลนะครับเพื่อสร้างผลงานวิจัยที่สำคัญได้นะครับเราคิดว่าเมื่องานวิจัยของเราสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็นำงานวิจัยของเรากลับมาที่ห้องสมุดครับวันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่พามาคุยกันที่ห้องสมุดครับผลงานชิ้นล่าสุดของผมนะครับก็คือหนังสือชื่อว่าทฤษฎีและเครื่องมือคำนวณสำหรับนักเคมีครับเป็นหนังสือที่ตีพิมพ์กับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.นะครับตีพิมพ์เมื่อปลายปี 2565 ที่ผ่านมาครับงานนี้เป็นงานที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.นะครับแรงบันดาลใจสำหรับการเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับมาจากการสอนเคมีเป็นเวลาประมาณ10 ปีที่ผ่านมาครับการสอนวิชาเคมีนะครับเราพบว่าเคมีเป็นวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Central Science ครับเราจะมีเนื้อหาส่วนที่เป็นเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณในปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเนื้อหาเชิงปริมาณนะครับยังขาดการจัดเรียงความคิดที่จะช่วยให้นักศึกษาสามารถนำไปใช้ให้สำเร็จรุ่ล่วงได้ด้วยดีนะครับเราจึงพยายามที่จะนำมาเรียบเรียงขึ้นใหม่เพื่อให้นักศึกษาสามารถนำไปใช้ได้ครับในหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด5 บทนะครับแล้วก็มีภาพผนวกซึ่งเหมือนกับบทที่6ครับก็ขอยกตัวอย่างมา3เรื่องครับจากบทแรกนะครับมีเรื่องของหน่วยการวัดสำหรับหน่วยการวัดเนี่ยเราอาจจะพบว่ามีหน่วยการวัดมากมายที่เราใช้ในชีวิตประจำวันสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราสนใจเนี่ยอาจจะเป็นหน่วยวัดปริมาตรเช่นมิลลิลิตรกับลูกบาศก์เซนติเมตรความจริงแล้วปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่ามันเท่ากันแต่ว่าที่มาของมันเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันในอดีตในบทที่1ก็เล่าเรื่องตรงนี้เอาไว้นะครับอีกส่วนหนึ่งคือบทที่3ครับบทที่3เล่าเรื่องถึงการหาค่าเฉลี่ยก็มีการหาค่าเฉลี่ยบางประเภทที่อาจจะน่าสนใจแล้วคนอาจจะนึกไม่ถึงตัวอย่างง่ายๆนะครับธุรกิจปีแรกเติบโต 0% ธุรกิจปีที่2เติบโต 44% คนทั่วไปหาค่าเฉลี่ยนะครับก็คิดว่าจะเติบโตเพียง 22% แต่ความจริงแล้วสิ่งที่ถูกต้องครับการหาค่าเฉลี่ยการเติบโตนะครับควรจะเป็นเพียง 20% เท่านั้นอันนี้เป็นส่วนของบทที่3ครับตัวอย่างที่3จะเป็นเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ในการหาโครงสร้างทางเคมีครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยเราได้นำงานวิจัยที่ตีพิมพ์มาแล้วนะครับกลับมารวบรวมในหนังสือตัวอย่างนี้ครับเป็นการเขียนโปรแกรมเพื่อหาจำนวนไอโซเมอร์ทั้งหมดที่มีอยู่ในโครงสร้างที่กำหนดได้ครับสำหรับความคาดหวังที่ผู้อ่านจะได้รับจากหนังสือเล่มนี้ครับมี2ส่วนแรกก็ตามชื่อหนังสือเลยนะครับส่วนแรกก็คือทฤษฎีทางเคมีนะครับเราหวังว่าเขาจะได้รับความเข้าใจที่ถูกต้องในเชิงทฤษฎีและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในระยะยาวส่วนที่2นะครับเป็นเครื่องมือเนี่ยเราเลือกเครื่องมือที่มีความทันสมัยเครื่องมือที่สามารถใช้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้คิดว่าจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องศึกษาไปเป็นเวลานานแล้วก็นำไปใช้ในการประกอบอาชีพที่ยาวไกลแต่ว่าสามารถเปิดโปรแกรมวันนี้ทดลองทำอะไรบางอย่างและได้ผลทันทีครับหนังสือเล่มนี้นะครับวางจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์หนังสือสวทช.ครับหรือว่าปัจจุบันเรียกว่า NASDAQ Shop ครับแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตอนนี้หนังสือก็อยู่ในระบบห้องสมุดแล้วครับ